สวัสดีครับนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเจ้า Suzuki GD 110นะครับสวัสดีครับนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเจ้า Suzuki GD 110นะครับซึ่งเป็นพาหนะที่ผมใช้ขี่ไปทำงานเป็นประจำทุกวันนะครับออกจากตัวนี้มาก็ปลายปี58นะครับปีนี้ก็62นะครับก็3 ปีแล้ว3 ปีกว่าแล้วฮะเนี่ย Suzuki นะครับ GD 110นะครับนี่ฮะรุ่นชัดเจนนะครับ GD 110 SU นะครับเจ้ารุ่นนี้เป็นรถ4 จังหวะนะครับแต่ว่ายังใช้คาบูอยู่นะครับไม่ใช่แค่หัวฉีดนะครับตัวนี้นะครับให้กำลังอยู่ที่113 cc นะครับอันนี้ไม่ใช่เดิมๆนะครับอันนี้ผมไปเปลี่ยนมาก็หลายอย่างอยู่นะครับเลยถ่ายมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับที่ผมแต่งนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเดียว